นายจตุรนต์ฉายแสงอดีตรักษาการหัวหน้าพรรคไทยรักไทยนะคะได้กล่าวถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาเมื่อวานนี้นะคะว่ามีความสอดคล้องกับที่ได้คาดการเอาไว้พร้อมกับมองว่าเป็นกระบวนการของตุลาการพิวัตรซึ่งไม่ได้เป็นการจัดการกับรัฐบาลแต่อย่างไรแต่ว่าเป็นการจัดการกับระบบกติกาของกฎหมายเนื่องจากว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นผลผลิตมาจากคณะรัฐประหารปี 49 อย่างการวินิจฉัยที่ไม่ผ่านอัยการสูงสุดแต่กลับสามารถยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ซึ่งไม่ตรงกับกฎหมายรัฐธรรมนูญที่ได้มีบทบัญญัติเอาไว้ส่วนเนื้อหาของคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนั้นนะคะนายจตุรนต์ก็กล่าวว่าเป็นกระบวนการขัดขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้เพื่อไม่ให้เป็นประชาธิปไตยโดยการที่ศาลให้ความคิดเห็นว่าไม่สามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับแต่ให้แก้ไขเป็นรายมาตราตามความเหมาะสมนะคะจะต้องลงประชามติก่อนนั้นก็ทำให้ความเห็นของศาลกลายเป็นคำวินิจฉัยซึ่งจะมีผลผูกพันต่อหลายองค์กรอย่างคณะรัฐมนตรีและรัฐสภาซึ่งก็ถือว่าเป็นการก้าวก่ายฝ่ายนิติบัญญัติเป็นการสถาปนาอำนาจของศาลให้เหนือกว่ารัฐสภาทั้งที่คำวินิจฉัยไม่ได้เป็นไปตามกฎหมายรัฐธรรมนูญที่ได้มีการบัญญัติเอาไว้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยหลายยุคแล้วที่องค์กรต่างๆเขียนไปถามความเห็นศาลรัฐธรรมนูญจะตอบว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีหน้าที่ให้ความเห็นไม่มีหน้าที่ให้ความแนะนำจะให้วินิจฉัยอะไรเกิดปัญหาให้เสนอมาจะวินิจฉัยแต่นี้เขียนในลักษณะให้ความเห็นชัดๆเลยเนี่ยควรให้ประชาชนลงประชามติเสียก่อนแล้วก็ยังมีบอกว่าถ้าจะแก้เป็นรายมาตราก็เป็นความเหมาะสมนี่มันเป็นการให้ความเห็นแต่การให้ความเห็นลักษณะนี้มาอยู่ในประเด็นที่2ที่ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามมาตรา291จะนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับได้หรือไม่และมีการลงมติไปตามข่าวก็บอกว่าลงมติกัน8-0มันก็เข้าลักษณะเป็นการวินิจฉัยนั่นก็คือการใช้ให้ความเห็นที่ไม่มีบทบัญญัติตามรัฐธรรมนูญเลยแต่กลายเป็นคำวินิจฉัยคำวินิจฉัยแปลว่าอะไรคำวินิจฉัยคือมีผลผูกพันองค์กรอื่นเช่นครม.รัฐสภาองค์กรตามรัฐธรรมนูญอื่นเท่ากับเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญไปแล้วทางนี้ก็ยอมรับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรานั้นต้องใช้เวลา 10-20 ปีนะคะจึงจำเป็นที่จะต้องแก้ไขทั้งฉบับอีกทั้งจะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราเพื่อจำกัดอำนาจศาลไม่ให้ศาลก้าวก่ายอำนาจก่อนการแก้ไขทั้งฉบับหรือว่าการปรับเปลี่ยนองค์ประกอบของศาลรัฐธรรมนูญหรือว่ายุบศาลและในส่วนของรัฐบาลนั้นอย่าเพิ่งเดินหน้าในวาระ 3แต่ว่าให้ประคับประคองจนกว่าจะมีการแก้ไขรายมาตราให้เป็นประชาธิปไตยเสียก่อนค่ะ